อนี้เป็นจังใดคิดอำลำนำผู้ลังคนที่อยู่บักไกลเทคแค่กันได้แค่ผ่านลายเท่านั้นแล้วสิตายยามมือแลงเห็นรับก็เห็นคิดในใจวิห้องไม่หนีงานสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะพากันไปน้ำตกถ้ำพระนะคะทุกคนท่ามกลางฝนตกท่ามกลางฟ้าไม่เป็นใจเท่าไหร่อากาศอันหนาวเหน็บนะคะเราก็จะไปน้ำตกถ้ำพระกันค่ะน้ำตกถ้ำพระนะคะก็จะห่างจากตัวเมืองบึงกาฬก็ประมาณ50 กว่าโลนะคะก็จะถึงเราก็ไปตาม Google Map เลยเอาลงกันนะเขาไปหาหมองจอดรถก่อนขนาดฝนตกยังมีคนมาเยอะแยะมากมายไก่กองตึ๊กพอเราหาที่จอดรถได้แล้วเราก็มาซื้อตั๋วนะคะ ผู้ใหญ่60 บาทเด็ก30 บาทนะคะแล้วก็นั่งเรือไปก็ประมาณ10ไม่ถึง10 นาทีนะคะก็ถึงตัวน้ำตกน้องนาดอกไปเชี่ยเอาให้พี่โหลอ่ะให้พี่โหลเอาหน้าคนข้างมัวจะใหญ่หน้าคอยกับมัวกันล่ะมัวเบิดเอาแล้วขจรง่ายกว่าแกะทานเอาว่าเด็กว่าแม่นอันนั้นได้ยัยเขาก็บอกอยู่ว่าวิดีโอเป็นมาขึ้นรถเมื่อดิเข้ามาเนาะเห็นตัวไหนขอประจานห้องเรื่องนี้ขอบคุณครับเพื่ออ่านหนังสือเป็นที่เป็นบ่ต่างกันเด้อคิดฮอดอยากกอดอยากพออยากเป็นอยู่บ่สายไผน้อว่าคิดฮอดไผน้อว่าอยากกอดไผน้ออยากสิพ่อหน้าแห้งจนใจสิขาดแม่นผู้ใดน้อว่าสิจริงจังจักบอกความที่ต้องเป็นถ้าเป็นคู่กันกับเจ้าจักสิว่าจังใดสิสวงมันก็อยากสิลวงหัวใจมาแม่ไว้ให้เห็นให้เจ้าได้รู้ทุกอย่าง
กลับคนหน่อยก็วางสันละหนาปวดอย่างยังไปมึงย้ายน้ำค่อยพวกนี้ก็อยากทายน้ำไม่แห้งเนาะจะงามสองคนนี้มันไม่ยืนบังวิวข่อยค่ะสามขาเต้นเราต้องไปยืนนี่นี่น้ำยังกับสึนามินะทุกคนปรากฏว่าเจ้าหน้าที่บอกให้ทุกคนขึ้นมานะคะเพราะว่าเล่นไม่ได้มันอันตรายมากทุกคนก็เลยต้องขึ้นมาเรามาเจอเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากสภาพนะคะแต่ละคนอันนี้เป็นที่เจ็บป่วยฉุกเฉินนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลตอนนี้เราก็อยู่น้ำตกถ้ำพระนะคะฮะบ่อที่ตกอย่างผู้ใดทันยายผู้ใดตกอีกตอนนี้ก็มีเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายนิดหน่อยนะคะน้ำป่าไหลหลากแล้วคนที่ข้ามไปข้างบนนะคะไม่กล้าลงมาเจ้าหน้าที่ก็จะไปช่วยแล้วสิไปยังหันย่ายมันมีคนเหรอไม่ไปฮะโอ้เนี่ยมึงเนี่ยถ้าได้ขยายแห้งอันเป็นตะยานแห้งแล้วไปยังเหรอยายมีคนมีคุณหรือเปล่า
พี่ฮะใส่แม่นี่วะ จับไหมของเล่นอ่ะ ครับ เพิ่นให้ใส่หันมันแม่นอันแนวอันนั้นอยู่ติ แมนเอาถุงยางมาดูยางมาดิ ทำมาหากินผัวก็เมีย มาดูใส่ในกระเป๋าก็ไม่เป็นใส่นี่เลยมาดูไป อย่างยายโอ้ยยายนี่ก็ได้ มันระวังมื่น ข่อยมันหลุ่นได้แล้ว มันบ่มื่นดอกหนาวก็ยังแห้งคือเก่าเนาะคนก็เศร้าสุกแล้วดินั่งเสียงไปให้แม่แม่เลี้ยมแม่เกดน้ำยายไม่พี่ยายพี่เดี๋ยวยาย1 ฟุต 2 ฟุต 3 ฟุตเราสิถ่ายรูปอ่ะคลิปนี้เราก็จบความทุลักทุเลแค่นี้นะคะทุกคน คลิปหน้าเราจะไปไหนต่อ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป คลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย